ช่วงนี้ช้างน้อยกัญญาและแม่รับแม่โมลากำลังอยู่ในช่วงปรับตัวเข้าหากันเป็นช่วงเวลาที่ทั้งคู่ต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันและพัฒนาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปหลังจากคืนก่อนมีโมเมนต์สุดอบอุ่นที่ทุกคนรอคอยคือน้องกัญญาขยับเข้ามานอนอิงแอบแม่โมลาอย่างอบอุ่นจนทำให้แม่ใจฟูไปแล้วนั้นล่าสุดเมื่อคืนก็มีโมเมนต์ที่เด็กน้อยนอนหลังชนกันกับแม่โมลาการที่แม่ลูกนอนใกล้ชิดกันไม่เพียงแค่แสดงถึงความรักที่มีต่อกันแต่ยังเป็นสัญญาณแห่งความเชื่อมั่นและความปลอดภัยที่น้องกัญญารู้สึกได้เมื่อมีแม่อยู่เคียงข้างนั่นเองค่ะรวมส่งกำลังใจให้ทีมร่มแดนช้างในการดูแลน้องกัญญากันนะคะขอบคุณคลิปน่ารักจากพ่อขลุ่ยด้วยค่ะ